สวัสดีครับต่อดวงเดือนครับกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อพ่อครับพ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคนพ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไปเพื่อให้ผลิดอกใบออกผลให้เราทุกคนเติบโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้ว50 ปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บรรเทาออกผลให้เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมีวันต่อไปจนวันนี้ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัยแผ่นดินยังกว้างไกลแต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่าลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่และยังอยู่เพื่อคอยรักษาจะรวมใจเข้ามาจะมีเพียงสัญญาในหัวใจจากวันนี้สัก10,000 ปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงามจากวันนี้สัก10,000 ปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจากหัวใจเมื่อเราจะเทไปให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงามแอคชั่นโอเคป่ะพูดละตอนนี้นะพูดเลยเวลาก็ไม่พูดจริงๆก็ได้ไว้พูดสวัสดีครับนี่นะครับเราถูกกันเสร็จครับเนี่ยไลฟ์ไข่ย้อยเลยครับคุณแจนครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายครับโอเคนะครับสวยครับเอาข้างหลังปรบมือหน่อยครับข้างหลังปรบมือนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายสิครับบ๊ายบาย